สวัสดีครับอูวินเทจนะครับพอดีมีคอมเมนต์จากผู้ชมรายการท่านหนึ่งบอกว่าอยากฟังวิธีดูแลรถแอร์คูลว่าต้องทำยังไงบ้างแล้วแถมตั้งชื่อมาให้ด้วยผมชอบชื่อมากผมก็เลยมาทำเอพิโซดสั้นๆให้นะครับชื่ออูแคร์แอร์คูลอูวินเทจ Cross Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film มาเริ่มกันก่อนว่าแอร์คูลที่เราพูดกันของ Porsche เนี่ยคืออะไรผมคงไม่เข้าไปถึง history ทั้งหมดของรถของเครื่องยนต์ Air Cool นะเครื่องยนต์ Air Cool จริงๆก็คือ Oil Cool คือว่าใช้ไม่มีหม้อน้ำรถปกติเนี่ยจะมีหม้อน้ำใช่ไหมใช้น้ำกับใช้น้ำมันเครื่องในการหล่อเย็นเครื่องยนต์ Air Cool เนี่ยก็จะใช้น้ำมันเครื่องอย่างเดียวโดยที่เอาน้ำมันเครื่องเนี่ยไปผ่านรังผึ้งเหมือนหม้อน้ำนั่นแหละแล้วก็เอามาลดความร้อนของเครื่องยนต์โดยที่ไม่มีหม้อน้ำเลยนะครับใช้น้ำมันอย่างเดียวเราถึงเรียก Air Cool ในคอนเท็กซ์ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เครื่อง Air Cool พวกนี้มันก็จะ develop มาจาก Ferdinand Porsche ทำเครื่องให้กับ Volkswagen Beetle นะฮะแล้วก็มาเป็นรถรุ่นแรกของ Porsche เลยที่ใช้เครื่อง Air Cool คือรุ่น 356 ต่อมาก็คือ 911 ที่อมตะนิรันดร์การต้นของ Legend 911 นะครับเป็นรุ่น Horn Grill แล้วก็จะเป็น 911 รุ่น G Series นะครับที่เหมือนรถเต้นแล้วก็จะเป็น 964 นะครับรุ่นที่ค่อนข้างจะดังที่สุดก็จะเป็น Modern Air Cool นะครับและก็ 993 ซึ่งเป็น Air Cool ตัวสุดท้ายนะฮะมีทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกันนะครับ5 generation ด้วยกันนะครับที่เป็นเครื่อง Air Cool ก็วิธีดูแลรักษาก็เดี๋ยวเราไปลองถาม expert กันดูคือผมใช้ Air Cool มานานมากแล้วผมไม่รู้มันทำไงเดี๋ยวไปถาม expert กันดูไปหาพี่แมนกันไปครับทางบ้านถามมาว่าดูแลรถพวกรถคลาสสิกที่เป็น Air Cool Porsche เนี่ยทำยังไงจริงๆสำหรับผมดูมาตลอดก็ไม่รู้สึกต่างนะแต่เดี๋ยวเรามาถามพี่แมนดีกว่าว่าเผื่อมีอะไรไปเรามาที่ Power Lab มาหาพี่แมนเซียนผู้ดูแลรถพวกเราทุกคันสวัสดีครับพี่แมนวิธีดูแลรักษารถ Air Cool ผมก็ตอบไปสั้นๆก่อนแต่ว่าคิดแล้วมันก็น่าสนใจตอบไปสั้นมันก็เหมือนกันแหละมันแค่ไม่มีหม้อน้ำให้ดูจริงๆแล้วมันมีอะไรพิเศษมากกว่ารถธรรมดาไหมพี่ที่ต้องดูแอร์คูลเนี่ยสำคัญก็คือ1ก็คือการระบายความร้อนเครื่องยนต์นะครับก็สายพานไดชาร์จสายพานพัดลมนะครับกับน้ำมันเครื่องอย่าขาดเพียงแค่2อย่างนี้น้ำมันเครื่องไม่ขาดการระบายความร้อนดียังไงก็ไม่พังนะครับแต่แอร์คูลเนี่ยพี่เราแบบรถเย็นๆมาเราวัดน้ำมันเครื่องไม่ได้ถูกป่ะใช่ครับถ้าเป็นระบบไดซ้ำมันต้องสตาร์ทก่อนถ้าเป็นเบสซ้ำเนี่ยเย็นได้นะครับแต่ถ้าไดซ้ำเนี่ยไม่ได้เลยไดซ้ำนี่ต้องรออุณหภูมิทำงานก่อนนะครับอุณหภูมิทำงานก็ประมาณถ้าปอร์เช่ก็90องศาขึ้นไปส่วนใหญ่จะวัดที่95แล้วก็จอดดับเครื่องไม่ครับติดเครื่องแล้ววัดเลยก็ดึงวัดขึ้นมาเช็ดปุ๊บเสียบเข้าไปใช่ครับแล้วมันก็จะรู้ว่ามันมากน้อยสูงต่ำใช่ครับผมใช่เพราะรถแอร์คูลเนี่ยเวลาเราขับไปพอเหยียบคันเร่งปุ๊บปริมาณน้ำมันเครื่องแม่งตกเลยใช่ครับโอเคนั่นคือปกติงั้นปกติสมมุติว่าจะร้อนแล้วจอดอยู่ไอดอลเนี่ยเข็มมันควรจะอยู่กลางหรือต่ำลงมานิดนึงใช่ไหมพี่สำหรับเครื่องเทอร์โบเนี่ยผมแนะนำให้จอดเดินเบาอุณหภูมิได้เนี่ยครับอยู่ประมาณกลางถึงเลยกลางนิดหน่อยอย่าไปฟูนะฮะออยเลเวลเนี่ยอย่าฟูแล้วถ้าไม่เทอร์โบถ้าไม่เทอร์โบเนี่ยผมก็แนะนำเกือบฟูก็พอแล้วครับเพราะในนั้นตอนชาร์จสตาร์ทแล้วจะควันขาวได้คือตัวควรจะมีน้ำมันเยอะกว่าถ้าไม่ใช่เทอร์โบใช่ฮะมันพอตามสเปคปุ๊บนี่ควันขาวทุกคันโอเคเพราะเนื่องจากรถอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้ทุกวันด้วยเราจอดพักใหญ่นะครับงั้นมาดูใกล้ๆกันนี่นะครับสายพานพวกนี้อย่าเอาไปจิ้มเล่นตอนสตาร์ทนะแต่ตอนนิ่งๆแล้วเนี่ยก็ลองดูมันหลวมมันหย่อนหรือเปล่าหรือสตาร์ทมันมีเสียงไหมใช่ไหมพี่ดูสภาพดีไหมอะไรไหมครับไม่หย่อนเกินไปไม่ตึงเกินไปครับนะครับสายพานไม่ขาดน้ำมันเครื่องไม่ขาดยังไงก็ไม่พังนะครับแอร์คูลพอดีคันนี้ลื้ออยู่ก็เลยดูง่ายหน่อยน้ำมันเครื่องเราต้องเติมตรงนี้ใช่ไหมพี่ใช่ครับน้ำมันเครื่องเติมตรงนี้ครับซึ่งมันไม่สามารถเอาขวดเทไปได้มันต้องทำกลวยทำอะไรใส่นิดนึงแล้วที่วัดน้ำมันเครื่องจะอยู่ข้างในที่วัดน้ำมันเครื่องนะครับนะฮะเล็งมาให้ดูนี่เราจะวัดตอนเครื่องร้อนเท่านั้นเพราะนั้นก็ต้องทนร้อนกันหน่อยนอกนั้นก็ปกติใช่ไหมพี่แมนลมยางแค่ไม่ต้องเช็คน้ำเพราะไม่มีน้ำนะครับแอร์คูลนี่ก็น้ำมันเครื่องจะรั่วง่ายหน่อยครับเพราะมันเป็นอลูมิเนียมเขาจะทำไว้บางค่อนข้างจะบางไว้ระบายความร้อนด้วยอะไรด้วยครับเมืองไทยร้อนด้วย
พี่วันก่อนไปคุยที่ AAS ปีเตอร์บอกว่าช่วงหนึ่งที่มีปัญหาเยอะนะเพราะเมืองไทยน้ำมันมันมีแค่ 95 แล้วก็ไอ้รถพวกนี้ตอนมันออกมากินน้ำมัน 97 มันก็เลยจูนเหมือนแบบมันจะร้อนไปนิดนึงกว่าปกติหรือเปล่าตัวเครื่อง ใช่ครับมันจะพอจูนต้องลดองศาไฟพอลดองศาไฟเนี่ยอันนี้เป็นแบบโบราณการจะลดนี่ก็คือเหมือนการลดทางย่านเราก็ต้องขยับไฟให้มันรีทาร์ดหน่อยพอรีทาร์ดปุ๊บเครื่องเดินเบาก็จะร้อน รถติดหนักๆเข้าก็ยิ่งร้อน เข้าไปอีก นี่คือปัญหาที่บอกว่ารถพวกนี้มาเมืองไทยแล้วมีปัญหาไม่ใช่แค่อากาศเราอย่างเดียว แต่น้ำมันเราออกเทนไม่ถึงด้วย ใช่ครับ ฉะนั้นรถเหล่านี้เนี่ยเติม 97 ได้ก็จะดี กว่าอยู่แล้วครับ แต่มันเป็นแก๊สโซฮอล์นะพี่ ก็ยังดีกว่า 95 โซฮอล์ครับ ก็จริง แต่ถ้าเลือกได้ก็เบนซิน 95 ถูกไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือถ้ารถรุ่นนี้ผ่านการโอเวอร์ฮอลของชุดระบบน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วว่ามันจะสามารถทนแก๊สโซฮอล์ได้นิดหน่อยอยู่แล้วครับเพราะเดี๋ยวนี้พวก มาก สายเสยอะไรมันก็เป็นรุ่นใหม่เป็นแก๊สโซฮอล์หมดแล้วแหละใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นอะไหล่พูดง่ายอะไหล่จากโรงงานอาจจะจากโรงงานปอร์เช่เลย เช่นพวกชุดประกันของตัวเรือนหัวฉีดพวกนี้มันจะไม่ค่อยทนแก๊สโซฮอล์ครับอันนี้คือข้อเสียเปรียบของโรงงานนิดนึงเพราะโรงงานเขาจะเน้นออริจินอลอย่างเดียวเมื่อบางอย่างอาจจะ after market อาจจะดีกว่า after market เขาทำไว้ใช้งานจริงพี่แมนครับเดี๋ยวมาดูในรถกันดีกว่าว่าไอ้ที่เกวัดความร้อนเนี่ยมันคือตรงไหนอย่างไรคือตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็นออยเทมตรงนี้ก็จะเป็นออยเทมตรงนี้ก็เป็นออยเลเวลครับเลเวลเนี่ยตรงนี้เป็นออยเลเวลอันนี้เป็นเทมเลเวลเนี่ยต้องอยู่ประมาณกลางๆนี้ถูกไหมพี่เลเวลต้องออยเทมต้องอยู่กลางก่อนครับคือเวลาเช็คคือออยเทมต้องอยู่แถวๆนี้กลางระหว่าง2ขีดนี้แล้วค่อยมาดูได้ว่าปริมาณน้ำมันเครื่องจริงๆแล้วเนี่ยประมาณครึ่งหรือเลยครึ่งหน่อยครึ่งหรือเลยครึ่งหน่อยนึงแต่ตอนนี้ครับผมโอเคได้เลยอันนี้ง่ายมากครับเวลาจอดอุณหภูมิได้จอดติดไฟแดงมันก็เห็นได้ด้วยตาแล้วจะไม่ต้องมานั่งแต่อย่าไปเบิ้ลเครื่องพอเบิ้ลปุ๊บน้ำไอเลเวลตัวนี้มันก็จะตกฟุ๊บใช่ครับโอเคนี่รถพี่เต้นนะครับก็ใช้เป็นในแบบนะ